สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ The Decorum Menswear นะครับผมกับกายนะครับผมศิลปพล นิติประสาทก็เป็น Co-founder ของ The Decorum นะครับผมครับก็วันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ผมอยากจะพูดถึงรองเท้าแบรนด์หนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่า John Lobb นะครับซึ่งก็เป็นบูทเมเกอร์ของอังกฤษแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เขาเนี่ย identity ของเขาจริงๆเนี่ยมันมีความผสมผสานกันระหว่างอังกฤษและก็ฝรั่งเศสเข้าด้วยกันนะครับอย่างที่หลายคนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย John Lobb เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีที่มาที่ไปเนี่ยจากทั้งฝั่งของฝั่งอังกฤษแล้วก็มีการผสมผสานทั้งฝั่งของจากฝรั่งเศสซึ่งมี Hermès Group เนี่ยเข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์ด้วยนะครับผมก็อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปของแบ็คกราวด์ของจอห์น ล็อบก่อนแล้วกันนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีอายุยามปีเนี่ยก็ประมาณ150 ปีแล้วนะครับผมอยู่คู่กายจริงๆเนี่ยมีหลายๆคนนั่นแหละที่เซเลบริตี้ต่างๆที่เคยใส่รองเท้าจอห์น ล็อบมาเนี่ยมันจะเป็นเจ้าจอร์จที่5นะครับผมของราชอาณาจักรนะครับผมแล้วก็ไอคอนที่ผมชอบมากเช่นแฟรงค์ซินาตราเองก็ตามนะครับผมพวกแจ๊สไอคอนดูค เอลลิงตันต่างๆนี่นะครับรวมไปถึงก็ Aristotle Onassis ด้วยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เลยต้องมาพูดถึงแบรนด์นี้สักหน่อยนะครับผมครับผมประวัติของจอห์น ล็อบเนี่ยพูดได้ง่ายเลยก็คือจะเป็นเริ่มต้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่19แล้วนะครับผมจริงแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยจอห์น ล็อบเนี่ยโลเคชั่นแรกของเขาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ถนน Regent Street นะครับผมที่ลอนดอนนะครับผมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปของจอห์น ล็อบเนี่ยจริงๆต้องเริ่มกับไปที่ออสเตรเลียเลยสมัยยุคไปขุดทองที่ออสเตรเลียนะครับผมก็จอห์น ล็อบเนี่ยเขาก็เป็นช่างรองเท้าไปหาโอกาสของตัวเองเนี่ยที่ออสเตรเลียนะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาแล้วก็ได้มาดังเนี่ยหรือมีชื่อเสียงขึ้นมาในหลังตอนที่ได้ไปเรียกว่าได้ไปทำรองเท้าให้กับ Prince of Wales นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้มีโอกาสได้มีชื่อเสียงแล้วก็กลับมาตั้งช็อปที่ Regent Street นะครับผมแต่หลังจากที่ตัวเองเนี่ยได้สร้างชื่อเสียงได้เพียงพอแล้วก็มีการขยายสาขาที่ปารีสนะครับแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับผมHermès เนี่ยก็ได้เข้ามาเหมือนกับว่าโอเคเข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์เข้าซื้อส่วนหนึ่งของจอห์น ล็อบเนี่ยนะครับผมซึ่งแล้วมันก็ได้มีดีลกันนั่นแหละระหว่าง2ฝั่งนี่ก็คือว่าไอ้สาขาที่ลอนดอนเนี่ยนะครับผมก็ยังจะเป็นคงไว้ independent จากกลุ่ม Hermès นะครับผมแล้วก็เป็นถือว่าเป็นbespoke shoemaker อย่างเดียวเน้นทางด้านของbespoke ในขณะที่จอห์น ล็อบที่ปารีสเนี่ยก็จะมีทั้งแบบ bespoke แล้วก็ ready to wear ด้วยนะครับผมจริงๆแล้วหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าจริงๆเรามีคุณมิเชลจากจอห์น ล็อบปารีสเนี่ยบินมาก็เกือบทุกปีก่อนหน้าโควิดเนี่ยก็มา offer รองเท้า bespoke เนี่ยซึ่งเริ่มต้นหลายท่านนี่ก็อาจจะรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วต้นนี้ราคาที่มัน 7-8,000 ยูโรนะครับผมแต่วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยจะคุยถึงเรื่องของรองเท้าที่เป็นready to wear นะครับผมแต่รุ่นไอคอนิกนั่นเลยที่อยากให้หลายคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ลองดูกันนะครับผมครับผมเมื่อพูดถึงรองเท้านะครับผมready to wear ของจอห์น ล็อบแล้วกันนะครับผมก็ปัจจุบันเนี่ยคือยังผลิตอยู่ที่นอร์ทแฮมป์ตันนะครับมีโรงงานของจอห์น ล็อบเองที่นอร์ทแฮมป์ตันนะครับผมในส่วนของถ้าพูดถึงเรื่อง bespoke เนี่ยก็ต้องอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆจอห์น ล็อบเนี่ยมันแบ่งเป็นโซน bespoke ของฝั่งอังกฤษแล้วก็ bespoke ของที่จอห์น ล็อบที่ปารีสนะครับผมส่วนผมว่าเท่าที่ประสบการณ์ที่เห็นมานะจอห์น ล็อบที่อยู่ฝั่งลอนดอนนะครับผมว่าทรงเขาจะมีความถนัดที่ค่อนข้างจะอาจจะโซ่ทรงอาจจะไม่เซ็กซี่เท่ากับฝั่งของฝรั่งเศสละกันนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าสไตล์อังกฤษเองก็จะมีความคอนเซอร์เวทีฟมากกว่าสไตล์ของฝรั่งเศสอยู่แล้วนะครับซึ่งคิดว่านะครับผมภายในปีนี้เนี่ยถ้าพูดถึง bespoke เนี่ยเดี๋ยวคงมีทรังโชว์ที่เมืองไทยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวคุณมิเชลเองเนี่ยก็จะมาที่ช็อปเราหรือว่ามาที่วิสิตที่เมืองไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามถ้ามีใครสนใจก็ตามถ้าสนใจ bespoke นี่ก็แวะเข้ามานะครับแต่ว่าในขณะที่ใครที่สนใจที่รองเท้า ready to wear เนี่ยก็มาดูได้ที่ The Decorum นะครับผมเพราะว่าต่อไปเราก็จะมีไลน์อัพของจอห์น ล็อบเนี่ยในโมเดลต่างๆที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับครับรองเท้า ready to wear ของจอห์น ล็อบเนี่ยก็ผลิตที่เมืองนอร์ทแฮมป์ตันนะครับที่ถือว่าเป็นถือว่าเป็น capital of shoes และ shoe making เลยก็ได้นะครับผมซึ่งจอห์น ล็อบเองนี่ก็ใช้ถึงมีสเต็ปในการทำถึง190สเต็ปนะครับผมซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับรองเท้าระดับนี้นะครับผมทีนี้ก็วันนี้จะมาแนะนำบางโมเดลแล้วกันนะครับผมของจอห์น ล็อบที่ถือว่าเป็นรุ่นไอคอนิกเลยนะครับผมก็หลักๆเนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยก็คือรุ่นที่ทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วแล้วก็ส่วนมากเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกคือรุ่นของจอห์น ล็อบโลเปสนะครับผมซึ่งก็คือรองเท้าเพนนีโลเฟอร์นี่แหละแต่ว่าเขาจะมีทรงนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนดูรู้เลยว่าเป็นเพนนีโลเฟอร์ของจอห์น ล็อบแน่นอนนะครับผมอย่างแรกเลยไอ้ส่วนที่มันยูนิคขึ้นมาคือเรื่องของส่วนของมาสนั่นเองครับตัวรูเจาะเนี่ยที่เป็นเหมือนเป็นแบบวงรีนะครับผมซึ่งต่างจากแบรนด์อื่นๆทั่วไปนะครับผมทรงรองเท้าเองก็จะมีความลักษณะที่ค่อนข้างที่จะกลมๆหน่อยแล้วกันผมว่านะครับผมซึ่งที่มาที่ไปของโลเปสเนี่ยเขาก็มันเป็นเหมือนกับเป็นมิสเล่ากันมานะครับผมว่ามีลูกค้าของจอห์น ล็อบเนี่ยเป็นลูกค้า bespoke เนี่ยนะครับเป็นน่าจะเป็นคนอเมริกาใต้นี่แหละก็มีโอกาสสั่งไปผมก็สั่งทรงรองเท้าเป็นเนี่ยฮะเป็นเพนนีโลเฟอร์ที่ยูนิคหน่อยแล้วก็สุดท้ายจริงเนี่ย
ทางทีมก็มองสวยดีก็เลยเอามาทำเป็นready to wear โมเดลด้วยนะครับผมซึ่งก็สุดท้ายก็เลยกลายเป็นที่นิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับโลเฟอร์นะครับผมของโลเปสเนี่ยของจอห์นล็อบเนี่ยก็จริงก็สามารถใส่ได้ค่อนข้างที่จะ versatile เหมือนกันใส่ได้หลากหลายนะครับผมว่าจะเป็นงานที่เป็นค่อนข้างทางการในระดับทางการที่ไม่ได้สูงมากนะครับเราสามารถใส่โลเฟอร์ใส่ถุงเท้านะครับใส่กับสูทเนี่ยไปทำงานได้นะครับแล้วก็ขณะที่วันนี้ casual day เนี่ยเราก็สามารถใส่โลเฟอร์ตัวนี้คู่เด็ดที่เราชอบนะครับผมว่ากับรองเท้าสีขาวก็สวยดีแล้วก็จริงๆแล้วผมว่าจอห์นล็อบโลเปสสีดำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไอคอนิกมากแล้วก็อยากจะแนะนำให้หลายคนได้มาลองนะครับครับผมว่าข้อหนึ่งความยูนิคของจอห์นล็อบจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเสน่ห์ของมันจริงๆแล้วคือเรื่องของการที่ได้รับยอมรับจากคนทั้งสองฝั่งแล้วกันว่าฝั่งที่เป็นคลาสสิกคือคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวคอนเซอร์เวทีฟหน่อยเนี่ยก็มีความนิยมชอบกับแบรนด์จอห์นล็อบค่อนข้างมากนะครับในขณะที่คนที่เป็นสายที่ค่อนข้างแฟชั่นเองก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะคนในฝรั่งเศสเนี่ยก็มีความชอบแล้วก็ชอบใส่จอห์นล็อบเหมือนกันแล้วก็นำมาประยุกต์ในแต่ละสไตล์ที่ตัวเองมี identity นะครับผมเขาก็นำไปปรับเปลี่ยนเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของบุคคลต่างๆที่ชอบใช้จอห์นล็อบเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ Calvin Klein นะครับผมจริงๆก็มี French icon คนหนึ่งชื่อกูเทียโบเซเรโลนะครับผมแล้วก็มีฟรานเซสโกมอสกิโนด้วยนะครับผมซึ่งก็หลายๆคนก็อยากจะเห็นทำให้เห็นว่ามันเป็นแบรนด์ที่แตกต่างจากหลายๆแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะเน้นไปทางออเดียนซ์ที่ค่อนข้างมีอายุแล้วก็ชอบสายคลาสสิกมากครับซึ่งผมคิดว่าก็ยูนิคของมันดีก็แน่นอนว่าแบรนด์ฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีหลายอย่างที่เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมรุ่นต่อไปนะครับหลังจากที่ไปสายแคชชวลแล้วคนก็ต้องรู้จักรุ่น Oxford นะครับผมซึ่งรุ่นไอคอนิกของจอห์นล็อบจริงเนี่ยก็มีชื่อรุ่นว่า City นะครับผมก็เป็น Oxford นะครับผมที่ก็มีส้นทรงที่ค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วก็พื้นรองเท้าเองเนี่ยก็เป็นตัดแบบโคชาแนลนะครับก็สำหรับหลายๆคนที่จะใส่ Oxford เนี่ยแน่นอนแล้วเราก็คู่สีโดยเฉพาะคู่สีดำเนี่ยก็คงใส่ไม่พ้นกับพวกเนวีสีเข้มสูทสีดำหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนหลายคนที่นะครับผมจะแต่งงานหรือเป็นงานอีเวนต์ต่างๆต้องใส่ทักซิโดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใส่โอเปร่าพัมก็ได้นะครับรองเท้าที่เป็น pattern shoes เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่เราต้องทำอย่างนั้นนะครับผมเราสามารถจะเลือกนำ Oxford คู่นี้เนี่ยเอามาขัดนะครับผมขัดเงาให้ขึ้นเงาให้เนียบไปเลยนะครับผมแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ซึ่งตัวผมเองจริงๆแล้วผมคิดว่าตัวผมเองเนี่ยถ้าผมต้องไปงานที่เป็นทางการใส่สูทสีดำหรือว่าใส่ทักซิโดเนี่ยจริงผมก็ไม่ได้ใส่โอเปร่าพัมผมรู้สึกว่ามันดูเยอะไปสำหรับผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยออกซฟอร์ดดีๆ1คู่คมๆกริบๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คิดว่าผม prefer มากกว่าครับผมครับผมถึงแม้ว่าสำหรับหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ออกไปงานที่สำคัญหรืองานที่เป็นทางการบ่อยๆนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าสุภาพบุรุษเองเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีรองเท้าที่ถือได้ว่าเป็นอาวุธละกันนะครับผมเมื่อถึงวันที่สำคัญจริงๆเนี่ยเรานำเขาออกมาใช้เนี่ยมันจะสะท้อนให้ถึงตัวคาแรคเตอร์แล้วก็สะท้อนถึงความใส่ใจของเรานะครับผมในไม่ว่าจะเป็นการให้เกียรติกับสถานที่ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าตัวจอห์นล็อบคู่นี้เนี่ยยังไงก็เป็นaccessory คู่กายที่เมื่อนำมาใช้แล้วเนี่ยรับรองว่ายังไงก็เป็นตัว iconic dress ของเราแน่นอนครับผมอีก section นึงละกันจะพูดเรื่องของการถ้าเรา pairing กับตัวจอห์นล็อบตัวนี้นะครับผมแบรนด์จอห์นล็อบเนี่ยเราใส่อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมคิดว่าจะจัดเป็นหลายๆ mood และกันหลายๆ styling ให้หลายๆคนได้ดูนะครับผมส่วนตัวผมเองก็คิดว่าเดี๋ยวจะโชว์เรื่องของตัวโลเปสละกันว่าผมจะแพ้ยังไงนะครับผมคิดว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยจอห์นล็อบเนี่ยมันมีความสนุกของเขาอยู่ข้างในด้วยนอกจากความหรูหราความเนียบแล้วปุ๊บเนี่ยฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาในลุคที่แบบค่อนข้างจะเป็นแบบใส่สูทมานะครับผมแต่ว่าเป็นสูทที่แบบว่าข้างในเนี่ยเราใส่เสื้อนะครับผมของบอดี้นะครับเป็นเสื้อปักนะฮะพวกปัก embroidery ต่างๆซึ่งมันดูแล้วมันมีความเป็นแบบค่อนข้างที่จะเป็นวินเทจค่อนข้างมากแต่นำมาใส่คู่กับรองเท้าที่เป็นโลเปสตัวไอคอนิกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนลุคที่2เนี่ยเราคิดว่าเป็นลุคที่แบบว่าโอเคใส่กางเกงยีนสีเฟดนะครับผมใส่กับรองเท้าล็อบโลเปสสีดำนะครับผมคิดว่ามันดูมีเสน่ห์มากนะครับกับเสื้อยืดสีขาวดีๆสักตัวหนึ่งนะครับผมแค่นี้เองเนี่ยมันก็สะท้อนให้ถึงความเขาเรียกว่าอะไรrebellious ในตัวของคนที่ใส่อยู่แล้วซึ่งเนี่ยมันคือไอคอนิกหลักของตัวความเป็นไอคอนของจอห์นล็อบแบรนด์เขาด้วยนะครับสำหรับลุคที่3เนี่ยนะครับผมอันนี้ก็เป็นลุคที่เบสิกอยู่แล้วก็ออกซฟอร์ดนะครับผมใส่สูทเนียบๆนะครับเนคไทดีๆเสื้อเชิ้ตดีๆสีขาวนะครับผมไม่ต้องมีการบ่งบอกถึงยี่ห้อเลยทั้งนั้นนะครับผมพร้อมกับรองเท้าCity 2นะครับออกซฟอร์ดตัวสีดำของจอห์นล็อบแคปโทนะครับตัวนี้เองเนี่ยได้เห็นชัดเลยว่าใส่ไปแล้วนะครับผมรองเท้าที่สวยเนี่ยไม่ต้องมีการบอกถึงยี่ห้อไม่ได้มีการปั๊มยี่ห้อไปเราก็สามารถเห็นได้ครับว่าส่วนคำซอดถึงความประณีตนะครับผมความสวยงามของตัวรองเท้าจ
อห์นหลอบจึงไม่ใช่แค่รองเท้านะครับผมแต่เป็นรากฐานของบุคคลนะครับผมเป็นประจักษ์พยานนะครับผมของทุกเหตุการณ์สำคัญของชีวิตคุณนะครับแล้วก็ทางนี้เนี่ยจอห์นหลอบเนี่ยกลับไปเมื่อ150 ปีนะครับผมจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบีสโป๊กรองเท้าของแฟรงค์ซินาตรากับบีสโป๊กของลูกค้าปัจจุบันที่ลอนดอนเนี่ยทุกอย่างนะครับผมคุณภาพในการทำการผลิตเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมซึ่งมันสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับผมสะท้อนถึง pride ของการเป็นผู้ผลิตรองเท้าและ3สะท้อนถึงคุณภาพนะครับผมและความมั่นใจที่มีต่อให้ต่อลูกค้าของจอห์นหลอบนะครับผมครับแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้ผมก็รู้สึกดีเหมือนกันที่ได้มาพูดเรื่องของรองเท้าที่เป็นรองเท้าที่เป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบแล้วก็ถึงได้มีโอกาสร่วมงานเขามาหลายปีแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสในครั้งหน้าเนี่ยจริงๆมันมีอีกหลายรุ่นที่ผมชอบนะโดยเฉพาะรุ่นผมชอบเองจริงๆเนี่ยมีทั้งชื่อรุ่น Philips ด้วยนะครับผมก็จะมีโอกาสจะเล่าให้ฟังในรอบๆต่อไปแล้วกันนะครับผมครับผมก็หากทุกท่านนะครับถ้าเกิดว่าสนุกสนานกับช่องของเรานะครับผมยังไงก็ช่วย consider นะครับ subscribe ที่ channel ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสยังไงก็ช่วยคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ถามคำถามเรามาได้นะครับผมในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมถ้ามีอะไรเราก็จะเข้าไปตอบนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับผมครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ